สวัสดีครับทุกๆคนนี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมได้เล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังเพราะผมเองก็เป็นแฟนคลับช่องเล่าเรื่องผีมานานวันนี้ผมเลยจะมาเล่าเรื่องผีที่ผมเคยเจอเมื่อสมัยตอนที่ผมทำงานเป็นวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ชุมชนแห่งหนึ่งให้ฟังครับจังหวัดที่ผมอยู่เป็นจังหวัดหนึ่งใกล้ๆกับกรุงเทพนี่แหละครับแต่ไม่อยากจะบอกออกไปตรงๆเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนรู้จักและพากันไปท้าพิสูจน์ซึ่งผมก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นถือซะว่ามาฟังเรื่องนี้เพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับโดยปกติแล้วผมจะขับรถรับส่งลูกค้าที่เรียกตามเส้นทางบ้างแล้วก็ตามจุดจอดวินบ้างแต่หลังๆมาผมมีลูกค้าประจำที่เรียกใช้บริการทุกวันทำให้ผมแทบจะไม่ได้อยู่ประจำจุดวินของตัวเองเท่าไหร่เพราะลูกค้าคนนี้ให้เงินดีหลังๆมาพอไปส่งกันบ่อยๆก็เริ่มสนิทกันครับจนผมได้รู้ว่าน้องเขาชื่อบอยน้องเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะหน้าตาดีเลยครับแล้วก็เป็นคนที่คุยตลกมากๆเลยกลายเป็นว่าผมกับบอยสนิทกันเหมือนรุ่นพี่รุ่นน้องเพราะบางครั้งที่แวะรับบอยจากที่ทำงานแล้วก็มีแวะไปนั่งกินข้าวด้วยกันบ้างหลักๆก็จะคุยกันเรื่องชีวิตและปัญหาการทำงานของบอยที่ออฟฟิศส่วนผมที่มีแต่เรื่องการขี่รถไปมาก็ไม่ค่อยมีอะไรมาเล่าหรอกครับพอเริ่มเข้าสู่เดือนที่3ในตอนนี้ผมกับบอยก็เหมือนจะเป็นพี่น้องกันไปแล้วคืนวันเกิดของผมก็เลยชวนบอยไปนั่งดื่มกันที่ร้านประจำเรานั่งคุยกันไปเรื่อยดื่มกันพอประมาณแล้วก็มีสาวสวยคนหนึ่งที่บอยถูกใจแต่ดันติดตรงที่น้องสาวคนนี้เธอมีแฟนอยู่แล้วครับพวกผม2 คนก็เลยโดนหาเรื่องและต้องหนีออกมาจากร้านนั้นเราตัดสินใจกันว่าจะกลับบ้านเลยดีกว่าผมก็รับหน้าที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ให้เหมือนอย่างที่เคยขี่เป็นประจำนั่นแหละครับแต่วันนี้บอยมันบอกกับผมว่าอยากจะแวะไปดูหน้าบ้านของแฟนเก่าที่เลิกกันไปนานแล้วแต่ว่าคิดถึงผมเองก็พอจะเข้าใจได้ว่าเพราะความเมามันเลยทำให้คนเรามักจะแสดงอารมณ์หรือความรู้สึกที่เก็บซ่อนเอาไว้ในใจครับผมเลยตัดสินใจพาน้องมันไปที่บ้านแฟนเก่าตามที่บอกเอาไว้แต่ว่าเส้นทางมันออกจะไกลจากที่ผมเคยวิ่งพอสมควรเลยทำให้ผมอาจจะไม่คุ้นชินเส้นทางอยู่บ้างโดยเฉพาะในตอนที่กำลังมีฤทธิ์แอลกอฮอล์อยู่ในเลือดตอนนี้ด้วยยิ่งทำให้ผมมีสติไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นักบอยเองมันก็บอกเส้นทางผมอย่างดีนั่นแหละครับจนเราขี่มาถึงช่วงบริเวณถนนที่ติดกับลำคลองและมีช่วงสะพานหลายสะพานติดกันผมก็ถามกับบอยว่าเราต้องเลี้ยวที่สะพานไหนเพราะผมไม่รู้ว่าบ้านแฟนเก่าของบอยอยู่ที่ซอยไหนครับบอยยังไม่ทันจะได้ตอบอะไรผมก็บอกให้ผมรีบจอดรถก่อนแล้วก็วิ่งลงไปอ้วกที่ข้างทางผมเลยลงไปลูบหลังให้แต่จู่ๆบอยมันก็นิ่งและมองไปที่คลองผมก็มองตามไปแล้วถามบอยว่ามองอะไรบอยหันมามองหน้าผมแบบงงๆก่อนจะหันกลับลงไปในคลองอีกรอบพี่สันไม่เห็นเหรอพี่ว่ามีผู้หญิงอยู่ในคลองอ่ะผมตกใจกับคำพูดของบอยเป็นอย่างมากและหันไปเพ่งดูอีกรอบก่อนจะเริ่มขนลุกขึ้นมาเสียดื้อๆเพราะผมไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยบอยเพี้ยนหรือไงเมาจนตาฝาดแล้วมั้งไม่เห็นมีใครเลยอีกอย่างดึกๆแบบนี้แล้วใครมันจะมาอยู่ในคลองวะไปจะไปไหมบ้านแฟนเก่าอ่ะหรือจะกลับดีบอยหน้าเสียอย่างชัดเจนดูท่าทางว่าในตอนนั้นบอยมันจะส่างเมาแล้วล่ะครับตัวผมเองก็เหมือนกันเพราะเห็นท่าทางของน้องมันแล้วก็คิดว่ามันไม่น่าจะโกหกและเพียงแค่ช่วงเวลาไม่นานแค่แป๊บเดียวเท่านั้นบอยมันก็มีท่าทางที่เปลี่ยนไปลุกลี้ลุกลนแปลกๆแล้วก็กระชากแขนเสื้อผมให้รีบกลับไปที่รถมอเตอร์ไซค์ในตอนนั้นเองที่ผมได้ยินเสียงบางอย่างมันเหมือนกับเสียงของน้ำที่กระพือครับผมเลยหันไปมองที่คลองคราวนี้ล่ะครับ
ผมก็ได้เห็นเต็มๆ2 ตาเลยว่ามีผู้หญิงอยู่จริงๆและผู้หญิงคนนั้นก็กำลังขึ้นมาจากคลองครับแต่ท่าทางของเธอที่ขึ้นมาจากคลองนั้นมันดูน่ากลัวมากเพราะว่าเธอใช้ทั้งแขนและขาในการพยายามที่จะขึ้นมาจากน้ำแถมหัวของเธอก็ยังส่ายไปส่ายมาไม่ยอมหยุดพร้อมกับแลบลิ้นปลิ้นตาจนผมรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวตอนนี้บอยมันขึ้นคล่อมรถผมก่อนเลยครับเพราะกุญแจอยู่ที่รถอยู่แล้วผมก็รีบกระโดดขึ้นซ้อนท้ายอย่างไวแต่ที่ไหนได้บอยมันดันลืมตัวว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบมีเกียร์ไม่เป็นก็เลยต้องเสียเวลาเปลี่ยนที่นั่งกันอีกแต่ในตอนนั้นผมก็เห็นแล้วล่ะครับว่าผู้หญิงที่คลาน4 ขาน่ากลัวคนนั้นได้ขึ้นมาถึงบนสะพานแล้วผมเลยตัดสินใจวิ่งหนีไปเลยไม่สนแล้วความเป็นพี่เป็นน้องในใจตอนนั้นคิดแต่ว่าจะต้องหนีไปจากตรงนั้นก่อนแต่ผมก็ยังวิ่งช้ากว่าบอยนะครับเพราะบอยมันวิ่งแซงหน้าผมไปก่อนแล้วผมวิ่งตามบอยไปติดๆตามกันไปจนถึงบ้านของแฟนเก่าบอยก็รีบตะโกนเรียกแฟนของตัวเองให้ออกมาแล้วก็รีบเล่าว่าสะพานที่มาบ้านของแฟนเก่าบอยนั้นมีผีอยู่จริงๆผมได้ยินอย่างนั้นแล้วก็คิดว่าที่จริงแล้วบอยมันรู้อยู่แล้วหรือวะเนี่ยว่าสะพานตรงนั้นมันมีเรื่องเล่าแล้วใครใช้ให้มาทางนั้นล่ะเนี่ยเจอดีมาละสิหน้าตาตื่นกันขนาดเนี้ยแฟนเก่าของบอยบ่นผมกับบอยที่จริงผมเองก็ควรจะบ่นน้องมันเหมือนกันที่พาผมมาเจอดีแบบนี้แต่ในตอนนี้สิ่งที่น่าเครียดมากกว่าก็คือเครื่องมือทำมาหากินของผมถูกทิ้งเอาไว้โดยที่มีกุญแจที่พร้อมจะพามันหนีหายไปครับต้องกลับไปเอารถนะไม่งั้นรถพี่หายแน่ๆผมรีบบอกออกไปด้วยความกังวลเพราะกลัวมากว่ารถของผมที่เพิ่งจะผ่อนเสร็จไปได้ไม่นานจะหายไปสุดท้ายผมกับบอยก็ต้องยอมที่จะกลับไปเอารถโดยที่แฟนเก่าของบอยที่ชื่อน้ำจะเป็นคนขับรถไปส่งเราที่ใกล้ๆกับสะพานแล้วก็กลับระหว่างทางที่ไปดูเหมือนว่าผมจะเป็นส่วนเกินมากๆเพราะบอยกับน้ำทะเลาะกันตลอดทางถึงจะเป็นระยะทางสั้นๆแต่ก็ทำให้ผมพอจะเข้าใจว่าทำไม2 คนนี้ถึงได้เลิกกันแต่ดูเหมือนบอยก็ยังรักและคิดถึงน้ำมากนะครับพอพวกเรามาถึงที่สะพานน้ำก็จอดรถแล้วนิ่งไปเลยครับถึงบริเวณนี้จะมืดแต่ผมก็เห็นว่าแขนที่จับพวงมาลัยของน้องน้ำขนลุกตั้งชันขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดผมเองก็เข้าใจว่าทำไมน้ำถึงเป็นอย่างนั้นเพราะจริงๆแล้วมันก็เป็นพวกเราทั้ง3 คนนั่นแหละครับที่ขนลุกเพราะตรงสะพานที่มืดๆนั้นถึงจะไม่มีแสงไฟแต่ตอนนี้มันก็เห็นอย่างชัดเจนว่าหญิงสาวที่สะพานข้ามคลองยังไม่ไปไหนผมได้แต่มองตาไม่กระพริบในใจก็กลัวแต่อีกใจก็กลัวว่ารถจะหายมากกว่าเลยทำให้ผมต้องรวบรวมความกล้าหาญให้ได้และตัดสินใจลงจากรถไปแต่ก่อนที่จะลงจากรถผมก็ตบที่ไหล่ของบอยให้เดินตามผมลงมาครับบอยรับปากและผมก็เดินตรงไปพร้อมกับพนมมือสวดมนต์ไปด้วยผมสวดไปก็กลัวไปรู้เลยว่าสวดแบบไม่เป็นภาษาแต่ผมก็มารู้ทีหลังว่าบอยไม่ได้ลงมาจากรถครับเพราะพอผมหันไปก็เห็นบอยนั่งยิ้มให้อยู่ในรถกับน้ำแต่พอหันมาอีกทีก็ขนลุกรู้สึกเหมือนจะเป็นลมเลยครับเพราะว่าผีหญิงสาวคนนั้นเข้ามาใกล้กับผมมากๆและใบหน้าของเธอนั้นบอกตรงๆว่าผมยังจำติดตาอยู่ในความทรงจำมาจนถึงทุกวันนี้อยู่เลยครับผมกลั้นใจหลับตาแล้วย่อตัวลงรีบหลบไปอีกทางดึงกุญแจรถออกมาและตัดสินใจวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิตแต่ผมก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครมาดึงขาผมเอาไว้แล้วก็ลากผมไปตามทางผมไม่สนหรอกนะครับว่าใครจะเชื่อไหมว่าผมโดนลากจริงๆหรือเปล่าแต่บอกได้เลยว่าตอนนั้นผมฉี่แตกใส่ตัวเองไปแล้ว
และร้องโวยวายเสียงดังมากๆจนน้องบอยกับน้องน้ำรีบลงมาจากรถและเห็นว่าขาของผมลอยอยู่จริงๆก่อนที่มันจะไปหยุดอยู่ที่บริเวณริมคลองผมรีบลุกขึ้นไม่อายไม่เขินอะไรทั้งนั้นที่ผมฉี่รถตัวเองผมรีบกลับไปที่รถยกรถขึ้นมาแล้วก็ตะโกนออกไปเสียงดังไอ้บอยมึงกับกูไว้เจอกันตอนที่ไม่มีผีแล้วผมก็ตัดสินใจขี่รถออกไปโดยไม่สนใจเลยครับว่าบอยจะตะโกนกลับมาว่าอะไรและไม่ได้สนใจด้วยว่าผมจะขี่รถไปทางไหนแต่สุดท้ายผมก็กลับมาทางที่คุ้นเคยได้ครับผมขี่รถกลับมาที่บ้านของตัวเองบอกตรงๆว่าคืนนั้นสมองของผมงุนงงไปหมดและไม่รู้เลยว่าตัวเองกลับมาที่บ้านอาบน้ำและนอนหลับลงไปได้ยังไงแต่มารู้สึกตัวอีกครั้งก็เพราะบอยโทรมาหาผมครับผมกลับมาเจอกับบอยอีกรอบและลืมไปเลยว่าโกรธน้องมาหรือเปล่าแต่น้องบอยก็พยายามขอโทษผมและขอบคุณผมที่พาไปเจอกับน้องน้ำจากเหตุการณ์เมื่อคืนมันกับน้องน้ำก็ตัดสินใจกลับมาคบกันผมนี่มีแต่อึ้งกับอึ้งเลยครับไม่คิดเลยว่าที่เจอผีเมื่อคืนจะทำให้คนสองคนที่เลิกกันไปนานมากแล้วกลับมาคืนดีกันได้บอกตรงๆนะพี่พอพี่ไปผมก็อยู่กับน้ำไม่ได้ทิ้งน้ำไปไหนเลยแต่มึงวิ่งหนีก่อนกูอีกนะไอ้บอยแต่ผมก็เข้าใจนะครับผมมันก็แค่พี่ชายแถมไม่ใช่สายเลือดเดียวกันอีกไม่แปลกที่คนเราจะเอาตัวรอดก่อนแต่น้องน้ำก็เป็นคนที่บอยมันรักก็เลยอยู่ด้วยต่อให้ผีหลอกจนเป็นลมช็อกตายมันก็คงไม่สนใจหรอกครับแน่นอนว่าผมกับบอยก็กลับมาคุยกันปกติครับและผมเองก็ได้รู้ว่าที่สะพานข้ามคลองตรงนั้นเป็นอันรู้กันของคนในพื้นที่ว่าจะไม่ข้ามกันในตอนกลางคืนและจะต้องขี่เลยไปอีกหลายสะพานถึงจะเข้าซอยบ้านของน้องน้ำได้แต่คงเพราะดวงผมกับบอยมันจะต้องได้เจอผีมั้งครับก็เลยทำให้บอยเกิดอาการอยากจะอ้วกในตอนนั้นแล้วเราก็ต้องไปหยุดกันที่สะพานตรงนั้นด้วยผมกับบอยตัดสินใจที่จะไปทำบุญให้กับหญิงสาวคนนั้นถึงจะไม่รู้เลยว่าเพราะอะไรทำไมเธอถึงออกมาหลอกหลอนคนอื่นแบบนี้แต่ผมก็คิดว่าบางทีเธออาจจะไม่ได้อยากทำแบบนั้นก็ได้ครับหลังจากที่ไปทำบุญให้คืนนั้นผมก็ฝันเลยครับว่าเธอมาขอบคุณและขอโทษที่หลอกผมพร้อมกับบอกผมว่าไม่มีใครทำบุญให้เธอเลยและเธอก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่เธอได้บุญจากที่ผมทำก่อนจะบอกให้ผมลองเสี่ยงโชคกับรถของตัวเองดูและมันก็เป็นโชคดีจริงๆครับที่ผมได้ถูกรางวัลใหญ่จนมีเงินก้อนมากพอที่จะมาเปิดร้านซ่อมรถเป็นของตัวเองทุกวันนี้ผมไม่ต้องไปวิ่งวินแล้วครับไม่รู้เหมือนกันว่าที่ผมเจอมาทั้งหมดจะเรียกว่าทุกขลาภได้ไหมแต่ผมก็ยังคงระลึกถึงและทำบุญให้กับหญิงสาวที่สะพานข้ามคลองคนนั้นอยู่เรื่อยๆแล้วเรื่องเล่าของผมก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ